ต้นนี้เป็นต้นไซจีนนะครับที่โครงสร้างใช้ได้เลยนะครับแล้วก็โครงสร้างฐานรากดีนะครับแล้วก็มีตำแหน่งกิ่งมาหมดแล้วนะฮะถูกต่อเขียงไว้นะครับเขียงก็ได้ขนาดแล้วนะครับกิ่งทางด้านนี้ครับมี2กิ่งขึ้นมานะครับขึ้นมาคู่กันเลยครับอันนี้เราควรจะเลือกไว้กิ่งใดกิ่งหนึ่งแล้วนะครับวิธีการเลือกก็คือถ้าเราจะเก็บแล้วเอายอดนี้หรือยอดนี้เดี๋ยวพิจารณาดูอีกทีนะครับการที่เราจะลองตัดไม้นะฮะลองใช้มือทาบปิดดูก่อนนะครับจะเห็นว่าทุกกิ่งที่ผมตัดนะครับจะต้องเหลือใบไว้ก่อนนะครับถ้าผมตัดไว้กิ่งนี้ผมตัดโกนไปเรียบเลยแต่ว่าชุดกิ่งอื่นยังมีใบอยู่นะครับกิ่งนี้อาจไม่แตกใบให้นะครับผมต่อยอดใหม่เลยนะครับเพราะยอดไม่ใหญ่มากนะฮะและไม้จะดูกระชับลงมาด้วยนะครับสวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้อยู่ในสถานีเวิร์กช็อปสเตชันเรามาดูการฟื้นฟูของไซจีนต้นนี้ครับขั้นตอนจะเป็นอย่างไรติดตามมาครับต้นนี้เป็นต้นไซจีนนะครับที่โครงสร้างใช้ได้เลยนะครับแล้วก็โครงสร้างฐานรากดีนะครับแล้วก็มีตำแหน่งกิ่งมาหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาคัดกิ่งกันแล้วก็มาตกแต่งนิดหน่อยนะครับแล้วก็คัดทรงนะฮะก็จะได้โครงสร้างคร่าวๆเลยนะครับต้นนี้เป็นไซจีนที่เมื่อก่อนนี้เป็นที่นิยมมากนะครับแล้วมีตำแหน่งกิ่งมาหมดแล้วนะฮะแล้วก็ยอดได้แล้วนะครับถูกต่อเขียงไว้นะครับเขียงก็ได้ขนาดแล้วนะครับตอนนี้มีกิ่งนะครับก็กิ่งก็ลักษณะเหมือนกับทั่วๆไปนะครับก็คือมีการวางกิ่ง1กิ่ง2นะครับกิ่งหลังการวางกิ่งก็คือการวาง1 2 3ก็หมายถึงการวางตำแหน่งกิ่งซ้ายกิ่งขวากิ่งหลังกิ่งหน้านั่นเองนะฮะคือกิ่งอยู่ตรงข้ามกันอยู่คนละระดับกันอะไรประมาณนี้นะครับก็เป็นหลักการที่อธิบายไปในหลายคลิปแล้วนะฮะอันนี้โครงสร้างของเขาเนี่ยดีอยู่นะครับแต่ว่ารากบางเส้นนะครับพวกไซนี้นะฮะถ้ารากเขาออกมาแบบนี้นะครับเราก็ตัดออกนะครับรากของขวางพวกนี้นะครับรากที่เขาขึ้นขวางแบบนี้นะครับเราก็จะตัดออกนะฮะพอเราตัดออกรากเขาก็จะดูเหมือนผายออกมาแต่ละด้านนะครับอันนี้เช่นกันนะครับรากเส้นนี้ถ้าเราปล่อยไว้เส้นนี้จะใหญ่นะครับแล้วก็บริเวณนี้พอรากนี้ใหญ่มันจะดูไม่สมส่วนนะฮะในตระกูลโพไซไกมักจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดทิ้งไปการคัดกิ่งนะครับกิ่งพวกนี้จะมีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็กิ่งเขาจะชูนะฮะอยู่ที่แต่กิ่งค่อนข้างแข็งนะครับดัดไม่อยู่ละชุดนี้เป็นชุดที่ผมตัดแล้วก็เลือกไว้ทำรายละเอียดต่อไปในอนาคตเลยนะครับก็คือตัดแล้วทำรายละเอียดเลยนะครับก็จะมีกิ่งที่ไม่ต้องการก็ตัดทิ้งไปนะครับกิ่งพวกนี้กิ่งชุดนี้นะครับชุดนี้กิ่งเขาเบียดกันแล้วก็ไขว้กันด้วยนะครับเราไม่เอาแล้วนะฮะก็ตัดไปพอเราตัดแบบนี้เราจะได้กิ่งที่เรียวทีเดียวในการตัดครั้งเดียวเลยนะครับกิ่งก็จะเรียวเลยนะครับนี่กิ่งติดกันไปแล้วนะฮะติดด้วยธรรมชาติเหมือนเป็นการ
แปะนะครับเหมือนเป็นการทาบกิ่งติดกันไปแล้วนะชุดนี้กิ่งมันชนกันอยู่นานๆนะครับซึ่งไม้พวกโพไซไกเนี่ยถ้ากิ่งชนกันหรือทาบกันนานๆเนี่ยไม้จะติดกันนะครับมันก็เหมือนเป็นหลักการของการทาบกิ่งนั่นเองนะครับหลุดแล้วนะฮะนี่คือเนื้อที่ติดกันจะได้กิ่งเรียวเลยนะฮะผมก็จะคัดกิ่งเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาเข้าลวดอีกครั้งหนึ่งแต่เดิมนะฮะถ้าบ้านเราเล่นกันเนี่ยเราก็จะเก็บไว้กิ่งเดียวนะครับแต่อันเนี้ยชุดนี้มันเป็นโครงสร้างจากไซจีนมาจากจีนเนี่ยนะครับเขาขึ้นมา2 กิ่งคู่กันครับถ้ามองจากด้านหน้านะฮะก็ถ้าเป็นบ้านเราเมื่อก่อนเนี้ยเราจะตัดทิ้งนะครับแล้วก็เลี้ยงใช้กิ่งหลังมาช่วยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้การวางตำแหน่งกิ่งเนี่ยเราไม่เข้มงวดกันแบบนั้นแล้วนะครับเป็นการสร้างไม้ในแนวใหม่นะครับแล้วก็เก็บกิ่งนี้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าคนกิ่งเขาใหญ่แล้วทำให้ไม้เต็มเร็วนะฮะอันนี้มันอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับนะถ้าเราเล่นกันเมื่อก่อนเนี่ยกิ่งนี้จะต้องถูกตัดทิ้งไปเลยนะครับแต่คราวนี้ถ้ามามองจากด้านหน้าไม้นะฮะก็เห็นกิ่งดีนะครับเห็นกิ่งแล้วทำให้ไม้เต็มดีผมก็จะเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็โครงสร้างเขาลำเตี้ยดีนะครับต้นนี้การที่เราได้กิ่งต่ำๆแบบนี้นะครับกิ่งแตกค่อนข้างต่ำๆแบบนี้มันจะทำให้ไม้ยิ่งดูเตี้ยเข้าไปอีกนะครับอันนี้ก็เป็นแล้วแต่คนชอบนะครับอันนี้เป็นการออกแบบต้นไม้นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้แนวความคิดการทำนะครับเราก็จะหลากหลายขึ้นนะที่ไม่ค่อยยึดติดในการวางตำแหน่งกิ่ง1 2 3อย่างเคร่งครัดนะครับก็คือใช้ในหลักการบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เคร่งครัดเหมือนเมื่อก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นอิสระดีนะฮะในการทำต้นไม้นะฮะแต่ว่าถ้ากิ่งขึ้นแบบนี้นะครับหลายๆกิ่งแบบนี้ขึ้นมาชุดเดียวกันเราต้องเลือกแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราเก็บไว้หมดพวกนี้นะฮะจะทำให้ไม้เนี่ยกิ่งบวมนะครับอันนี้อยู่ที่การเลือกของเราด้วยนะครับว่าเราจะทำอย่างไรนะครับหรือจะตัดทิ้งเลี้ยงใหม่เลยก็ได้นะครับอันนี้เป็นวิธีการทำได้หลายอย่างนะครับผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับเก็บชุดนี้ไว้ก่อนไม้ตระกูลไซนะครับเราสามารถโพไซไกพวกนี้นะครับเราสามารถตัดแล้วแผลใหญ่ไม่ต้องไปห่วงมันนะครับแผลเขาจะอมนะครับแล้วก็แผลเขาอมได้ดีด้วยนะครับแล้วก็อมได้เปลือกหนานะเพราะฉะนั้นการเก็บแผลพวกนี้เก็บเผื่อไว้ได้เลยนะครับเก็บเผื่อในที่นี้หมายความว่าถ้าเป็นครีมพวกนี้นะฮะเป็นครึ่งถ้วยหรือนกแก้วเนี่ยเวลาเก็บแผลแล้วเนื้อแผลจะงุ้มเข้าไปด้านในนะฮะด้านในเนื้อไม้นะฮะก็จะทำให้เวลาเปลือกเดินเนี่ยมันก็จะอมมาได้สวยงามนะครับถ้าเปลือกมันไม่งุ้มเข้าไปเนื้อไม้ไม่งุ้มเข้าไปตามนี้นะครับเวลาแผลอมมันจะดูบวมๆนะครับแต่ว่าถ้าเราตัดไปนะฮะจะเห็นการตัดเนี่ยจะเห็นนะครับความโค้งครับเมื่อเราตัดเนี่ยเนื้อไม้จะโค้งนะครับพอเนื้อไม้โค้งแผลที่อมมาใหม่มันก็จะงุ้มเข้าไปก็ทำให้กิ่งไม่บวมนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องมือเฉพาะนะครับ
เครื่องมือเฉพาะของการทำบอนไซนะครับเป็นครีมที่ใช้งานเฉพาะนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิ่งที่ผมจะเก็บไว้นะฮะพวกนี้คือตาไม้นะฮะที่เป็นตุ่มๆพวกนี้นะครับอนาคตเขาก็แตกตามาให้เราอีกนะครับเมื่อไม้แข็งแรงนะครับที่เป็นตุ่มๆพวกนี้เขาก็จะแตกตามาให้เราอีกเมื่อเราไม่ต้องการอันไหนก็ตัดทิ้งไปนะครับหรือถ้าจะรอตาไม้ไว้ต้องการให้เขาแตกก็ไม่ต้องไปเก็บมันจนชิดนะครับเก็บให้เหลือไว้ครับเหลือปุ่มๆไว้อนาคตเขาจะแตกอีกแต่ถ้าเราไม่ต้องการแล้วเราก็สามารถเก็บเข้าไปลึกๆเลยนะฮะตาไม้ก็จะไม่แตกอีกนะครับอันนี้ก็เป็นการเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการทำบอนไซนะครับส่วนอันนี้เป็นกิ่งหลังนะครับอันนี้เป็นด้านหน้าไม้นะครับอันนี้เป็นกิ่งหลังนะครับการทำไม้ทรงต้นนะครับหลักการง่ายๆก็คือซ้ายขวาหลังหน้าซ้ายขวาหน้าหลังนั่นเองนะครับกิ่งก็จะออกไปใน4ทิศทางนะครับพอออกมาใน4ทิศทางก็ไม้ก็จะได้พุ่มได้ทรงใน4กิ่งหลักนะครับกิ่งค่อนข้างแข็งทีเดียวเข้าลวดได้นะครับแต่ว่าต้องใช้ลวดใหญ่พอสมควรนะครับนี่นะครับหรือไม่ใช้ดึงเอานะครับผมคงต้องใช้ดึงแล้วล่ะกิ่งนี้นะครับกิ่งแข็งนะครับถ้าจะเข้าลวดต้องใช้ลวดเส้นใหญ่นะครับแต่ผมจะใช้วิธีการดึงนะครับการดึงก็คือผมดัดลวดรอไว้แล้วนะครับอันนี้ครับดึงนะฮะการที่เราจะกะระยะนะครับว่าเราจะเอาอย่างไรนะครับเราก็จะดูผมจะดูเส้นนี้เป็นเกณฑ์นะครับแล้วก็ให้เขาขนานกันครับดูแนวเขาขนานกันนะฮะดู2เส้นเนี่ยดูขนานกันนะครับเส้นเขาก็จะดูไม่ขัดแย้งกันนะครับดูกลมกลืนกันนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆนะฮะพออนาคตเราก็เลี้ยงพุ่มนี้นะครับชุดนี้ก็จะอยู่ชุดนี้เขาก็จะไม่บังกันอยู่คนละระดับกันนะครับกิ่งอยู่คนละระดับกันชุดนี้ก็ดัดมาทางนี้นะฮะจะเห็นว่ากิ่งอยู่คนละระดับกันนะครับถ้ามันอยู่ใกล้เคียงกันมากนะครับเราก็อาจจะตัดทิ้งแล้วเลี้ยงชุดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการวางกิ่งส่วนกิ่งนี้นะดูแข็งๆไม่สวยงามนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องใช้นะฮะอันนี้ไม่จำเป็นเดี๋ยวผมจะเอาออกครับอันนี้การคัดกิ่งนะครับกิ่งนี้นะฮะช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่บังต้นนะฮะชุดนี้มันจะบังต้นหมดเลยนะครับพอมันบังต้นเนี่ยทำให้ไม้เนี่ยมันไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเราต้องกิ่งนี้จำเป็นต้องมีด้วยนะครับต้องออกมาทางด้านซ้ายนะครับทางด้านซ้ายนะฮะก็จำเป็นต้องมีนะฮะเราจะตัดทิ้งและเลี้ยงกิ่งใหม่ก็ได้นะครับแต่ในที่นี้ผมว่ามันมีกิ่งแล้วนะฮะเราก็ใช้วิธีการคัดกิ่งเอานะครับกิ่งใหญ่ใช้ตัดเอาพอเราตัดกิ่งนี้ออกนะฮะจะเห็นเดี๋ยวจะเห็นลำต้นชัดเจนขึ้นเลยนะครับนะฮะจะเห็นลำต้นชัดเจนขึ้นนะครับกิ่งนี้เดี๋ยวเราเก็บกิ่งอีกให้เรียวนะฮะ
ครับแล้วเดี๋ยวใช้ครีมแต่งนะครับเก็บช่วงนี้การเก็บกิ่งพวกนี้นะครับเมื่อเก็บไปแล้วนะครับก็เขาจะมียางนะครับรอให้ยางเขาแห้งครับยางเขาจะซึมๆมาสีขาวๆพวกนี้นะฮะไม้พวกโพไซไกเนี่ยเขาจะมียางนะครับพอยางเขาแห้งเราถึงใช้ยาทาแผลทานะครับก็ทิ้งไว้อย่างน้อยประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะเขาก็จะแห้งนะครับแล้วเราก็ใช้ยาทาแผลทาได้นะครับต้นนี้ที่ยางน้อยเพราะว่างดน้ำไว้นะฮะจะเอามาทำแล้วก็อดน้ำไว้ยางจะน้อยหน่อยแต่ก็ยังมีอยู่นะครับคือไม้พวกนี้เวลาทำจะมียางทั้งนั้นนะครับแล้วก็จะเปื้อนมือนะครับผมก็เข้าลวดบริเวณด้านนี้ก็ต้องแต่งอีกนะครับแต่งแผลอีกครับเดี๋ยวผมมาแต่งที่หลังนะฮะแต่งพอเราเข้าลวดนะครับเข้าลวดไปก็จะเห็นลำต้นที่ชัดเจนขึ้นนะครับต้นนี้นะครับจะขาดกิ่งถ้าแต่เดิมเนี่ยเขาจะเรียกว่ากิ่งหน้านะครับขาดกิ่งนี้นะครับเดิมน่าจะมีกิ่งตรงนี้แต่ทิ้งกิ่งไปนะฮะนี่น่าจะทิ้งกิ่งไปนะครับก็ถ้าไม่แตกเราก็ใช้วิธีการทาบกิ่งนะครับทาบจังหวะนี้จะสวยนะฮะถ้าทาบตรงนี้กิ่งก็จะชนกันนะครับกิ่งจะเบียดบังกันไปนิดนึงนะครับแล้วก็บังหน้าไม้นะฮะใช้กิ่งตรงนี้จะดูสวยกว่านะครับนี้ทางด้านกิ่งทางด้านนี้ครับมี2กิ่งขึ้นมานะครับขึ้นมาคู่กันเลยครับอันเนี้ยเราควรจะเลือกไว้กิ่งใดกิ่งหนึ่งแล้วนะครับวิธีการเลือกก็คือผมจะใช้กิ่งนี้นะครับกิ่งทางด้านขวาเพราะว่ากิ่งตัวนี้กับกิ่งเนี้ยถ้าเราเลี้ยงรายละเอียดไปมันมาชนกับรายละเอียดของชุดนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราสร้างรายละเอียดชุดนี้พุ่มมันก็จะออกมาด้านนี้ไม่ชนกันกับอันนี้นะครับไม่ชนกับกิ่งทางด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นกิ่งนี้เราออกครับจะเห็นอนาคตกิ่งชุดนี้ก็มีนะครับแล้วก็พื้นที่เนี่ยดูไม่อึดอัดแล้วนะครับก็จะเห็นยางนะครับอันนี้เป็นยางไม้สีขาวๆนี่นะครับการตัดนะครับใช้กับกิ่งใหญ่นะครับแต่เมื่อตัดไปแล้วเราก็จำเป็นต้องเก็บแผลนะครับเพราะว่าการตัดเนี่ยตัดเรื่อยๆเนี่ยหน้าตัดมันจะตรงนะครับแต่ถ้าเราใช้ครีมเก็บเนี่ยแผลมันจะงุ้มเข้าไปนะครับบุ๋มเข้าไปแล้วก็เนื้อแผลเปลือกมันอมมาแล้วก็ไม้จะสวยนะครับไม่บวมนะครับนี้มาไล่ถึงหน้าไม้นะฮะหน้าไม้กิ่งนี้ค่อนข้างบังครับถ้าจะให้สวยต้องมีรายละเอียดตรงนี้นะครับผมตัดเผื่อไว้ก่อนแล้วกันนะครับอนาคตถ้ามีกิ่งตรงนี้นะฮะมันจะไม่บังเพราะกิ่งนี้มันจะบังต้นไม้ไปหน่อยบังกิ่งหลังด้วยนะครับถ้าเราได้กิ่งตรงนี้มาไม้จะเต็มขึ้นนะฮะหรือแตกโคนกิ่งนะครับพอเราตัดไปในอีกหน่อยอนาคตเขาก็จะแตกโคนกิ่งนะครับเราก็ใช้กิ่งบริเวณนี้ก็ได้นะฮะอย่างที่บอกนะครับว่าไม้ขาดกิ่งหน้านะครับขาดกิ่งถามว่ากิ่งนี้มาใช้ได้ไหม
บริเวณนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือต้นนะครับอันนี้คือกิ่งที่มันทิ่มหน้าเลยนะครับก็ไม่ควรใช้นะครับไม่ควรใช้มันเกิดที่กลางต้นพอดีเลยนะครับพวกไม้พวกนี้นะครับเมื่อเราคัดกิ่งไปแล้วถ้าเราทำการเปลี่ยนดินนะครับเปลี่ยนดินเนี่ยไม้เขาจะแตกตามาอีกนะครับเมื่อไม้เขาสมบูรณ์เนี่ยเขาจะแตกตามาอีกครับซึ่งอันเนี้ยถ้าจะให้สวยๆเนี่ยมันต้องอยู่ริมนะฮะอันนี้ยังอยู่ค่อนข้างที่จะมาทางด้านหน้าไม้ไปหน่อยนะครับก็เก็บไว้ก่อนนะครับไว้เผื่อเลือกนะไว้เผื่อเลือกบริเวณที่ต่อด้านบนนะครับอันนี้ต่อได้ที่แล้วนะครับด้านบนเนี่ยจะดูว่ามันบวมไปแล้วบวมในที่นี้หมายถึงนี่ครับบริเวณลำต้นมันได้แค่นี้แต่ว่าบริเวณด้านบนของต้นเนี่ยมันใหญ่กว่าบริเวณนี้ไปแล้วนะครับเราก็เรียกว่าบวมนะครับอันนี้คือการต่อยอดต่อไปแล้วนะฮะถ้าเราจะเก็บแล้วเอายอดนี้หรือยอดนี้เดี๋ยวพิจารณาดูอีกทีนะครับการที่เราจะลองตัดไม้นะฮะลองใช้มือทาบปิดดูก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับแผลบวมไหมคอดูยืดไปไหมนะครับนี่คอจะดูยืดไปนิดหน่อยแต่ก็พอรับได้นะฮะจะใช้อันใดเป็นยอดนะครับหรือจะใช้อันนี้เป็นยอดเลยก็ได้นะฮะถ้าอันนี้เป็นยอดจะดูต่ำไปหน่อยนะครับต่ำไปนิดนึงด้านหลังไม่มีกิ่งแล้วนะครับอันนี้ใช้เป็นยอดก็จะดูยืดไปนะครับช่วงนี้จะยืดไปหน่อยนะฮะผมจะใช้ถ้าแตกมาตานี้จะสวยมากนะฮะนาทีนี้ไม่มีก็ต้องใช้ยอดนี้ไปก่อนครับอนาคตผมอาจจะทาบเอานะครับทาบเอาตรงนี้เป็นยอดนะครับหรือไม่เมื่อผมตัดไปนะครับอนาคตอาจจะแตกตาตรงนี้นะฮะเพราะมีตานะฮะถ้ามีตาแตกตรงนี้ก็เอาตรงนี้เป็นยอดก็ยังพอได้นะครับไม้จะดูกระชับลงมานะครับอันนี้เราลองตัดไปก่อนนะครับพอเราตัดพวกนี้ไปเนี่ยไม้จะเริ่มแตกข้างล่างแล้วครับเริ่มแตกข้างล่างก่อนตัดชุดนี้ไม่สวยนะครับกิ่งไม่สวยจริงๆควรตัดให้สั้นมีตานี่มีตาตรงนี้แต่ตานี้ไม่แข็งแรงตานี้หักไปแล้วนะฮะผมจะการตัดนะครับจริงๆเนี่ยเราควรตัดบริเวณแค่นี้แล้วเพื่อเลี้ยงตามาใหม่นะครับแต่ว่าถ้าเราตัดไปส่วนอื่นที่เรายังไม่ได้ตัดพวกนี้บางครั้งมันไม่แตกครับมีใบเลี้ยงพวกนี้นะครับยกเว้นเราโกนหมดทั้งต้นนะครับอันนี้ผมไม่ได้โกนหมดต้นนะฮะผมก็เลยจำเป็นต้องตัดให้เหลือใบไว้ก่อนนะครับจะเห็นว่าทุกกิ่งที่ผมตัดนะครับจะต้องเหลือใบไว้ก่อนนะครับถ้าผมตัดไว้กิ่งนี้ผมตัดโกนไปเรียบเลยแต่ว่าชุดกิ่งอื่นยังมีใบอยู่นะครับกิ่งนี้อาจไม่แตกใบให้นะครับกิ่งไม่ตายนะครับแต่เขาไม่ยอมแตกให้นะครับเพราะฉะนั้นทุกกิ่งที่ผมเก็บไว้เนี่ยผมจะเก็บใบไว้ก่อนนะครับถ้าเราลิดใบก็จะลิดทั้งต้นหรือไม่ก็ตัดแต่งไม่เหลือใบก็ต้องไม่เหลือทั้งต้นนะครับนี้ผมก็จะขอเก็บยอดนี้ไว้นะฮะแต่ใจผมไม่อยากได้ยอดใหม่เพราะทั้งช่วงนี้มันดูยืดไปนะครับพอไม้เขาดูล่ำลงมานะฮะขอใช้ยอดนี้แล้วกันต่อใหม่เลยนะฮะ
ผมต่อยอดใหม่เลยนะครับเพราะยอดไม่ใหญ่มากนะฮะนี่และไม้จะดูกระชับลงมาด้วยนะครับก็จะได้ยอดนี้นะครับเดี๋ยวเอาเข้าลวดตั้งยอดนี้ไว้นะฮะตาไม้ตำแหน่งกิ่งครับที่มันขึ้นมาหลายๆอันใช้อันเดียวนะครับขึ้นมาซ้อนๆกันบริเวณด้านนี้นะครับที่ขึ้นมาซ้อนๆกันหลายอันนะครับเลือกแค่กิ่งเดียวนะครับกิ่งนี้บางกิ่งผมก็เผื่อไว้นะครับเผื่อไว้ในอนาคตนะครับนะตัดผมก็จะเหลือใบไว้ก่อนนะครับแล้วเขาจะแตกข้างในให้นะครับแต่ถ้าเราไม่เหลือใบไว้เลยเนี่ยบางครั้งเขาจะไม่แตกให้นะครับนี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมต้องเข้าลวดพวกนี้ไว้นะฮะผมลองเข้าลวดคร่าวๆไปแล้วนะครับก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับอันเนี้ยพอมาดูช่วงนี้นะครับกิ่งเนี้ยมีความรู้สึกว่ามันห่างต้นมากเกินไปนะครับพอเราสร้างไม้นะครับแล้วถ้ามีคำว่ามากเกินไปน้อยเกินไปหรืออะไรเนี่ยแสดงว่าต้นไม้เนี่ยสัดส่วนมันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการนะครับอันนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันไกลเกินไปพอไกลเกินไปสัดส่วนมันจะดูไม้จะดูพุ่มกว้างเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะลดด้วยการตัดด้านนี้นะฮะที่มันมีความรู้สึกว่าห่างต้นเกินไปนะครับและใช้กิ่งนี้เป็นกิ่งใหม่แทนนะครับนะครับและอนาคตเมื่อเขามีกิ่งรายละเอียดนะครับมาอยู่ทางด้านนี้นะฮะด้านนี้อีกนะฮะพุ่มเนี่ยก็จะดูใกล้ขึ้นจากเดิมนะครับที่มีความรู้สึกว่าอยู่ห่างไกลเกินไปนะฮะไกลจากช่วงตรงนี้นะครับนะฮะถ้าเรามีกิ่งด้านนี้ช่วยนะฮะเมื่อได้พุ่มไม้จะได้พุ่มก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับก็จะทำให้ดูกระชับขึ้นนะครับการเลือกกิ่งของต้นไม้นะครับไม้ที่มีกิ่งมีโครงสร้างมาแล้วจากต้นตัวอย่างนะครับอันไหนกิ่งที่เราคาดว่าจะเก็บเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าการตัดทิ้งมันตัดง่ายนะครับแต่ว่าการเลี้ยงกิ่งให้ใหญ่ให้ยาวเนี่ยยากนะฮะเราก็เก็บเอากิ่งที่สำคัญหรือกิ่งที่เราต้องการเอาไว้ก่อนเมื่อไม้เป็นรูปเป็นทรงแล้วเราค่อยมาคัดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับการคัดกิ่งก็คัดกันแบบง่ายๆนะครับตามหลักการของการเลือกกิ่ง1 2 3ที่ผมทำไว้หลายคลิปแล้วนะครับหรือการวางกิ่งซ้ายขวาหลังหน้าซ้ายขวาหน้าหลังนั่นเองนะครับเมื่อไม้กระจายกิ่งออกไปรอบทิศไม้เขาก็จะได้พุ่มด้วยธรรมชาตินะครับและกิ่งอยู่คนละระดับเพื่อแสงแดดจะเข้าได้ทั่วถึงนะครับกิ่งก็จะไม่ทิ้งกิ่งนะครับไม้ก็จะได้ฟอร์มนะครับการคัดกิ่งไม้นะครับเราเก็บกิ่งเอาไว้กิ่งที่สำคัญเนี่ยหรือกิ่งที่ใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะการที่เราจะตัดอย่าไปตัดสั้นทีเดียวนะครับการตัดสั้นทีเดียวบางครั้งไปโดนตาอาจจะไม่แตกอีกนะครับเผื่อเอาไว้ก่อนนะครับเมื่อไม้แตกฟูมาอีกครั้งหนึ่งเราค่อยมาเลือกคัดกิ่งอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับท้ายคลิปครับไม่ว่าเราจะทำอะไรเรื่องเล็กเรื่องใหญ่สิ่งเล็กสิ่งใหญ่นะครับถ้าเราทำในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับผมยกตัวอย่างครับบอนไซไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กหรือต้นใหญ่นะครับถ้าเราทำด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นทำให้ดีที่สุดต้นเล็กก็สวยที่สุดได้นะครับต้นใหญ่ก็สวยที่สุดได้เช่นกันนะครับ
แต่ถ้าเราทำแบบขอไปทีเราก็จะได้ผลงานแบบขอไปทีครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำของเราครับถ้าเราทำสิ่งที่ดีที่สุดเราจะได้สิ่งที่ดีที่สุดครับสวัสดีครับ